ลุยแต่แดกแตกแตกสวยมากเพื่อนๆอู้ตรงนี้มีน้ำตกด้วยเจนสวยมากไหนมดยักษ์เอวามาดูมดยักษ์เร็ว เราลองเข้าไปดูกันไหมเซงเข้ามาเร็วตามแม่มาอุ้ยว้าวไม่มีใครกล้าเข้า